ถ้าเพื่อนๆต้องการสร้างปกคลิปด้วยมือถือเอาไปลงใน YouTube เดี๋ยววันนี้ผมพาทำแบบง่ายๆเลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนุมครับกลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut อีกแล้วครับสำหรับในคลิปนี้ผมไม่ได้พาเพื่อนๆไปตัดต่อคลิปด้วย CapCut นะครับแต่ว่าผมจะพาเพื่อนๆไปทำปกคลิปด้วย CapCut สำหรับเอาไปใส่ใน YouTube ของเพื่อนๆนะครับครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนุกนะครับขอบคุณมากครับสำหรับสิ่งที่ผมจะทำในวันนี้เดี๋ยวผมจะอัพลิงก์ใน Google Drive ให้กับเพื่อนๆที่คำอธิบายใต้คลิปเพื่อนๆสามารถเอามาใช้ในการทำคลิปนี้ได้หรือเพื่อนๆจะเอาเป็นแนวทางสำหรับการทำปกคลิปของเพื่อนๆได้เลยครับเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเราไปที่ CapCut เลยครับให้เพื่อนๆเปิดไปที่แอป CapCut นะครับจากนั้นด้านบนนะครับในส่วนของการแก้ไขจะมีคำว่าเครื่องมือแก้ไขภาพนะครับเพื่อนๆก็กดเข้าไปเลยจากนั้นอันดับแรกนะครับเราก็มาเลือกพื้นหลังซะก่อนนะครับในส่วนนี้ผมก็มีมาแล้วเป็นรูปนี้เราก็เลือกแตะที่รูปวงกลมตรงนี้เสร็จแล้วกดคำว่าแก้ไขด้านล่างครับปกติแล้วสัดส่วนของปกคลิปจะมีอัตราส่วนที่16:9นะครับเราก็ไปกำหนดที่ขนาดด้านล่างนี้แล้วเลื่อนไปทางขวาสุดครับจะมีคำว่า16:9เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับสังเกตว่าพื้นหลังที่เรามาใส่นี้นะครับมันไม่เต็มเราก็แตะที่พื้นหลังนะครับจะมีขีดขาวๆตรงนี้สามารถที่จะย่อหรือขยายซึ่งเราสามารถใช้2นิ้วนะครับในการขยายหรือย่อลงนะครับรวมถึงใช้1นิ้วนะครับในการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ได้เช่นเดียวกันครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็ไปแตะพื้นที่ว่าง1ครั้งก็จะไม่มีสำหรับการปรับแต่งภาพนะครับซึ่งเราสามารถใช้นิ้วนะครับขยายออกเพื่อซูมหรือย่อในส่วนของพื้นที่การทำงานได้เลยครับจากนั้นเดี๋ยวเราไปเพิ่มภาพอื่นกันครับวิธีการเพิ่มภาพนะครับด้านล่างจะมีคำว่าเพิ่มรูปภาพส่วนต่อไปผมก็จะเพิ่มในส่วนของหน้าตาของโปรแกรมที่ผมทำการจับภาพมานะครับเสร็จแล้วก็กดเพิ่มไปเลยตอนนี้เราก็ใช้2นิ้วนะครับในการขยายให้เห็นพอดีสมมุติผมจะเอาประมาณนี้ถ้ารู้สึกว่ามันยังไม่โอเคเราก็สามารถปรับได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ดึงไปหาตำแหน่งที่เราต้องการเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดพื้นที่ว่าง1ครั้งเพื่อกลับสู่หน้าเมนูหลักนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปเพิ่มตัวเราเข้ามานะครับก็คือภาพผมเองไปที่เพิ่มรูปภาพจากนั้นก็เลือกภาพที่เราถ่ายมานะครับเสร็จแล้วก็กดเพิ่มได้เลยตอนนี้ผมอยากจะให้ภาพเนี่ยมันกลับด้านกันเพื่ออยากจะให้มันมีปฏิสัมพันธ์กับปกคลิปนี้นะครับผมก็ไปที่คำว่าอัตราส่วนจะมีคำว่าหมุนอยู่ครับแล้วให้เลือกเป็นแนวนอนที่เป็นภาพกลับด้านแบบนี้เสร็จแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องจากนั้นผมต้องการตัดภาพพื้นหลังออกนะครับก็ไปที่คำสั่ง cut out ตรงนี้แล้วผมก็เลือกเป็นอัตโนมัติเขาก็จะเป็นการเลือกภาพคนแบบนี้นะครับกดดูตัวอย่าง1ครั้งถ้าโอเคแล้วนะครับเราก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องตรงนี้ได้เลยนะครับจากนั้นเราก็ดึงนะครับในส่วนของตัวเราเนี่ยไปไว้ในตำแหน่งที่ต้องการหรือจะขยายก็ใช้2นิ้วในการขยายแบบนี้เลื่อนไปหาตำแหน่งที่ต้องการเนาะถ้าโอเคแล้วนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมมาแตะพื้นที่ว่างตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่พื้นที่ที่เราภาพไปใส่นะครับจากนั้นเดี๋ยวผมไปใส่ข้อความนะครับให้ภาพนี้ว่าผมจะสอนตัดต่อ CapCut PC นะครับเพื่อนๆอาจจะใส่สัก2บรรทัดหรือ3บรรทัดก็ได้นะครับอันดับแรกทำที่บรรทัดที่1ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนไปที่คำว่าข้อความใส่ข้อความไปได้เลยครับสอนตัดต่อเสร็จแล้วเราก็ไปที่คำว่าสไตล์อยากจะได้ตัวหนังสือสีอะไรก็สามารถเลือกที่สไตล์ข้อความตรงนี้นะครับหรือจะไปใส่เส้นขอบตัวหนังสือก็กำหนดตรงนี้สมมติผมเอาเป็นสีดำนะครับเสร็จแล้วผมก็มาเลือกที่ฟอนต์ซึ่งฟอนต์หรือว่าตัวหนังสือภาษาไทยก็มีไม่ให้มากสักเท่าไหร่นะครับยังไม่สามารถเพิ่มเติมได้ในตัวอย่างนี้ผมจะใช้ฟอนต์ที่มีชื่อว่า Supermarket นะครับจากนั้นผมไปเลือกที่คำว่าวางแนวเพื่อกำหนดให้เป็นตัวหนาและตัวเอียงรวมถึงขนาดจากนั้นผมก็จะทำให้ตัวหนังสือมันเอียงเนาะเ
พื่อเป็นเอกลักษณ์ของคลิปผมก็มาตรงนี้ครับที่มันเป็นลูกศรที่มันวนๆแบบนี้เราก็หมุนหาองศาตัวหนังสือสมมติจะเอาประมาณนี้แล้วผมก็เลื่อนมาประมาณนี้ครับถ้าตัวหนังสือมันยังไม่ค่อยสวยงามเราก็สามารถที่จะไปปรับที่คำว่าสไตล์ได้เรื่อยๆนะครับอยากจะมีเงาก็ไปเพิ่มเงานะครับไปเพิ่มเงาเลยเห็นไหมครับมันก็จะดูชัดเจนยิ่งขึ้นเนาะเสร็จแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับไปแตะที่พื้นที่ว่าง1ครั้งสมมุติว่าเราไม่อยากจะตั้งค่าข้อความอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าเราอยากจะแค่เปลี่ยนสีก็ให้เพื่อนๆไปแตะที่ข้อความนะครับจากนั้นจะมีคำว่าคัดลอกอยู่กดที่คัดลอกแล้วก็เขาก็จะคัดลอกอันเหมือนเดิมมาจากนั้นเราอยากจะเปลี่ยนข้อความก็ให้เพื่อนๆไปกดที่รูปดินสอตรงนี้หรือว่ากดคำว่าปรับแก้ตรงนี้นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนข้อความได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ไปเปลี่ยนสีที่คำว่าสไตล์ตรงข้อความนะครับแล้วก็เลื่อนหาสีที่ต้องการสมมุติผมเอาเป็นสีแดงแบบนี้อยากจะได้เส้นขอบเป็นสีขาวเพื่อความแตกต่างนะครับไปที่คำว่าวางแนวอีกครั้งเพื่อกำหนดขนาดหรือเราจะใช้2นิ้วนะครับในการขยายหรือย่อตามต้องการได้เลยครับเมื่อเสร็จแล้วตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะกดเครื่องหมายถูกต้องได้เลยแล้วก็แตะพื้นที่ว่างเพื่อเป็นการยกเลิกนะครับในส่วนนี้เราสามารถที่จะใช้2นิ้วนะครับขยายในส่วนที่พื้นที่การทำงานของเราได้เลยนะครับอยากจะไปดูตรงไหนมันโอเคหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับเพิ่มโลโก้ของคลิปที่เรากำลังทำอยู่นะครับเราก็ไปที่คำสั่งที่เพิ่มรูปภาพแล้วก็ไปเพิ่มโลโก้มาได้เลยครับเพิ่มแบบนี้แล้วเราก็ดึงมาไว้ตรงส่วนนี้แล้วก็ย่อลงไปถ้าตรงนี้มันจัดการยากเหมือนเดิมครับเพื่อนๆแตะพื้นที่ว่างแล้วใช้2นิ้วนะครับขยายไปดูแค่ตรงนี้เราก็จะสามารถดูตรงนี้ได้เลยเสร็จแล้วเราก็ย่อนะครับแล้วก็ดึงไปหาตำแหน่งที่ต้องการตรงนี้เมื่อโอเคแล้วเราก็แตะพื้นที่ว่างเราก็สามารถที่จะเลื่อนดูนะครับตรงไหนนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วมุมด้านซ้ายผมจะใส่เป็นโลโก้ช่องของผมแล้วก็มีชื่อเล็กน้อยนะครับผมก็ไปที่คำว่าเพิ่มรูปภาพผมก็เอาโลโก้ช่องของผมมาใส่เพิ่มนะครับแล้วก็ดึงลงมาจากนั้นก็ใช้2นิ้วนะครับย่อลงแล้วก็ดันไปหาตำแหน่งที่ต้องการนะครับจากนั้นผมก็จะไปเพิ่มข้อความชื่อช่องผมสักเล็กน้อยให้กดพื้นที่ว่าง1ครั้งหรือกดกลับตรงนี้นะครับไปที่คำว่าข้อความจากนั้นผมก็พิมพ์ข้อความเป็นชื่อช่องผมเลยครับเมื่อเสร็จแล้วผมก็มาที่คำว่าฟอนต์เลือกฟอนต์ที่ต้องการได้เลยครับสมมุติเป็นอันนี้จากนั้นผมก็ไปที่วางแนวเพิ่มให้มันตัวหนาแล้วก็ย่อขนาดลงดึงมาไว้ตรงมุมนี้นะครับเพื่อความสะดวกในการดูนะครับกดที่เครื่องหมายถูกต้องก่อนแตะพื้นที่ว่างแล้วก็ใช้2นิ้วนะครับขยายหน้าจอให้เห็นในส่วนนี้แต่ที่ข้อความแล้วดึงมาครับใช้2นิ้วย่อข้อความให้มันพอดีตามที่เราต้องการดึงมาแบบนี้โอเคเรียบร้อยแตะพื้นที่ว่างนะครับเราก็สามารถใช้2นิ้วย่อกลับลงมาให้เห็นทั้งหมดของหน้าปกคลิปของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะปรับแต่งสีในส่วนอื่นยกตัวอย่างเช่นผมอยากจะปรับแต่งสีของรูปผมเองผมก็แตะที่รูปของผมนะครับด้านล่างจะมีคำว่าปรับแก้เพื่อนๆก็สามารถที่จะปรับความสว่างแวววาวความสว่างเปิดรับแสงนะครับถ้ามันไม่โอเคเราก็สามารถกดรีเซ็ตได้เห็นไหมครับก็ง่ายเลยนะอยากจะปรับให้มันชัดผมก็ไปที่คำว่าความคมชัดก็ปรับไปเลยครับแบบนี้เสร็จแล้วเมื่อโอเคก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องครับเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการจะส่งออกภาพไปใช้งานก็มุมบนนะครับจะมีคำว่าส่งออกกดส่งออก1ครั้งแล้วก็เรียบร้อยนั่นเองครับเสร็จแล้วกดคำว่าเสร็จสิ้นครับข้อสังเกตนะครับสำหรับการทำหน้าปกคลิปแบบนี้จะไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้นะครับเพื่อนๆต้องทำจนกว่าจะเสร็จแล้วก็ส่งออกเป็นปกคลิปนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานของเรากันดีกว่าครับ โ
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการสร้างปกคลิปด้วย CapCut ในมือถือแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆรวมถึงเทคนิคการใช้มือถือง่ายๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ